หากเราย้อนเวลากลับไปหลายพันปีก่อนคริสตกาลก่อนที่คำว่ารัสเซียจะปรากฏขึ้นบนแผนที่โลกดินแดนแห่งนี้คือพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลที่สุดในโลกมันคือจุดตัดระหว่างทวีปยุโรปและเอเชียภูมิประเทศถูกแบ่งออกเป็นสองลักษณะหลักๆอย่างชัดเจนนั่นคือป่าทึบและหนองน้ำทางตอนเหนือและทุ่งหญ้าสเต็ปที่ราบกว้างใหญ่ไพศาลทางตอนใต้ที่ทอดยาวไปจนถึงขอบทะเลดำและทะเลแคสเปียนความแตกต่างทางภูมิศาสตร์นี้เองที่เป็นตัวกำหนดชะตากรรมและวิถีชีวิตของผู้คนในยุคแรกเริ่มในทางตอนใต้ทุ่งหญ้าสเต็ปเปรียบเสมือนทางหลวงสายโบราณที่เปิดรับการอพยพของชนเผ่าเร่ร่อนจากเอเชียกลางชนเผ่าแรกๆที่ทิ้งร่องรอยอันยิ่งใหญ่ไว้คือชาวสกีเทียนราวศตวรรษที่ 7 ก่อนคริสตกาลพวกเขาคือนักรบบนหลังม้าที่น่าเกรงขามมีความเชี่ยวชาญในการยิงธนูจากบนหลังม้าและมีวัฒนธรรมการทำเครื่องทองคำที่วิจิตรงดงามตระการตาซึ่งยังคงถูกขุดพบในสุสานฝังศพจนถึงปัจจุบันหลังจากยุคของชาวสกีเทียนทุ่งหญ้าแห่งนี้ก็ผลัดเปลี่ยนมือไปสู่ชนเผ่าเร่ร่อนอื่นๆเช่นชาวซามาเทียนและชาวฮันที่เข้ามากวาดล้างและครอบครองพื้นที่ชนเผ่าเหล่านี้ไม่ได้สร้างอารยธรรมเมืองที่ถาวรแต่พวกเขาสร้างความหวาดหวั่นและทิ้งมรดกทางวัฒนธรรมการขี่ม้าไว้ในภูมิภาคนี้ในขณะที่ตอนใต้เต็มไปด้วยไฟสงครามและการเคลื่อนย้ายของชนเผ่าเร่ร่อนลึกเข้าไปในป่าทึบทางตอนเหนือและตอนกลางเป็นที่อยู่อาศัยของชนเผ่าที่รักสงบกว่านั่นคือชาวสลาฟตะวันออกซึ่งเป็นบรรพบุรุษสายตรงของชาวรัสเซียยูเครนและเบลารุสในปัจจุบันรวมถึงกลุ่มชนเผ่าฟินโนอูริกชาวสลาฟตะวันออกในยุคโบราณดำรงชีวิตแบบพึ่งพาธรรมชาติพวกเขาทำเกษตรกรรมแบบถางป่าเผาผึ้งล่าสัตว์ตกปลาและเก็บน้ำผึ้งป่าพวกเขาตั้งถิ่นฐานเป็นหมู่บ้านเล็กๆกระจัดกระจายอยู่ตามริมแม่น้ำสายใหญ่ที่ตัดผ่านป่าทึบในด้านความเชื่อพวกเขานับถือผีสางเทวดาและเทพเจ้าแห่งธรรมชาติเช่นเทพเปรุนเทพแห่งสายฟ้าและสงครามผู้เปรียบเสมือนเทพสูงสุดของพวกเขาวิถีชีวิตของชาวสลาฟเรียบง่ายและมักจะตกเป็นเหยื่อของการปล้นสะดมจากชนเผ่าเร่ร่อนทางใต้หรือต้องยอมจ่ายเครื่องบรรณาการเพื่อแลกกับความคุ้มครองเช่นการจ่ายสวยให้กับอาณาจักรคาซาซึ่งเป็นจักรวรรดิของชนเผ่าเตอร์กิกที่เรืองอำนาจอยู่ทางตอนใต้ของแม่น้ำโวกาในราวศตวรรษที่ 7 ถึง 8 จุดเปลี่ยนสำคัญของอารยธรรมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบนพื้นดินแต่เกิดขึ้นบนสายน้ำแผ่นดินแห่งนี้มีแม่น้ำสายยักษ์หลายสายเช่นแม่น้ำโวกาและแม่น้ำนีเปอร์ซึ่งทำหน้าที่เสมือนเส้นเลือดใหญ่เชื่อมต่อทะเลบอลติกทางตอนเหนือเข้ากับศูนย์กลางความมั่งคั่งของโลกในยุคนั้นนั่นคือจักรวรรดิไบแซนไทน์ที่มีเมืองหลวงคือกรุงคอนสแตนติโนเปิลและโลกอิสลามทางตะวันออกกลางความมั่งคั่งของเส้นทางการค้าเหล่านี้ดึงดูดความสนใจของนักเดินเรือผู้ห้าวหาญจากสแกนดิเนเวียนั่นคือชาวไวกิ้งซึ่งคนในท้องถิ่นเรียกพวกเขาว่าชาววารันเจียนหรือรุสพวกวารันเจียนล่องเรือฝ่าแม่น้ำเข้ามาเพื่อทำการค้านำขนสัตว์ขี้ผึ้งและทาสจากดินแดนสลาฟไปแลกกับเครื่องเงินผ้าไหมและเครื่องเทศจากไบแซนไทน์และอาหรับพวกเขาเป็นทั้งพ่อค้านักรบและบางครั้งก็เป็นโจรสลัดตามบันทึกประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดของรัสเซียระบุว่าในช่วงกลางศตวรรษที่ 9 ชนเผ่าสลาฟและฟินโนอูริกทางตอนเหนือเกิดความขัดแย้งและรบพุ่งกันเองจนบ้านเมืองระสำระสายด้วยความเหนื่อยล้าจากสงครามกลางเมืองผู้นำชนเผ่าจึงตัดสินใจส่งตัวแทนไปหาพวกวารันเจียนและกล่าวคำเชิญอันโด่งดังว่าแผ่นดินของเรานั้นกว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์แต่ไร้ซึ่งความเป็นระเบียบเรียบร้อยขอพวกท่านจงมาปกครองพวกเราเถิดในปีค.ศ. 862ผู้นำนักรบวารันเจียนนามว่ารูริกได้ตอบรับคำเชิญเขาเดินทางมาพร้อมกับกองทหารและพี่น้องตั้งตนเป็นผู้ปกครองและสร้างเมืองขึ้นที่ศูนย์กลางการค้าทางเหนือนามว่านอฟกอรอดการมาถึงของรูริกถือเป็นจุดกำเนิดของราชวงศ์รูริกซึ่งจะปกครองดินแดนรัสเซียยาวนานไปอีกกว่า700ปีหลังจากการเสียชีวิตของรูริกญาติของเขานามว่าโอเล็กได้ขึ้นมาเป็นผู้ดูแลสืบแทน
โอเล็กเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์เขามองเห็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญกว่าของแม่น้ำนีเปอร์ซึ่งเป็นเส้นทางตรงสู่กรุงคอนสแตนติโนเปิลในปีคศ882โอเล็กนำกองทัพล่องใต้เข้ายึดเมืองเคียฟและสถาปนาเมืองนี้ขึ้นเป็นเมืองหลวงโดยประกาศให้เคียฟเป็นมารดาแห่งเมืองรุสทั้งปวงการกระทำของโอเล็กเป็นการรวมดินแดนทางเหนือนอฟกอรอดและทางใต้เคียฟเข้าด้วยกันเป็นครั้งแรกภายใต้การปกครองของชนชั้นนำนักรบวารันเจียนที่เริ่มผสมผสานกลมกลืนเข้ากับวัฒนธรรมและภาษาของชาวสลาฟที่เป็นชนส่วนใหญ่รัฐมหาอำนาจแห่งแรกของบรรพบุรุษชาวรัสเซียได้ถือกำเนิดแล้วในชื่อเคียฟรุสดินแดนที่รวบรวมชนเผ่าที่กระจัดกระจายให้กลายเป็นอาณาจักรที่เป็นปึกแผ่นและพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาท้าทายมหาอำนาจของโลกในยุคนั้นหลังจากที่เคียฟรุสถือกำเนิดขึ้นในฐานะรัฐที่ทรงอำนาจพวกเขาก็ต้องเผชิญกับโจทย์ใหญ่อาณาจักรนี้ประกอบไปด้วยผู้คนหลากหลายชนเผ่าทั้งสลาฟวารันเจียนหรือไวกิ้งและฟินโนอูริกซึ่งต่างคนต่างมีความเชื่อและเทพเจ้าของตนเองความแตกต่างนี้ทำให้ยากต่อการปกครองและการสร้างความเป็นปึกแผ่นและนี่คือยุคสมัยของเจ้าชายองค์สำคัญผู้พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์รัสเซียไปตลอดกาลนามว่าวลาดิเมียร์มหาราชในช่วงปลายศตวรรษที่10เจ้าชายวลาดิเมียร์ตระหนักดีว่าการจะรวบรวมอาณาจักรให้เป็นหนึ่งเดียวและเพื่อยกระดับเคียฟรุสให้ทัดเทียมกับมหาอำนาจอื่นๆรัฐของเขาจำเป็นต้องมีศาสนาเดียวที่เป็นเอกภาพแทนที่การนับถือผีสางเทวดาแบบดั้งเดิมตามบันทึกประวัติศาสตร์ Primary Chronicle เล่าถึงเหตุการณ์อันโด่งดังที่เรียกว่าการทดสอบศรัทธาวลาดิเมียร์ได้ส่งทูตไปยังดินแดนต่างๆเพื่อศึกษาศาสนาของประเทศเพื่อนบ้านและเชิญนักบวชจากแต่ละศาสนามานำเสนอหลักธรรมที่เมืองเคียฟศาสนาอิสลามจากชาวโวกาบูกาวลาดิเมียร์ปฏิเสธศาสนานี้แม้จะชื่นชมในบางแง่มุมแต่ท่านไม่สามารถยอมรับกฎการห้ามดื่มสุราได้โดยกล่าวประโยคประวัติศาสตร์ว่าการดื่มคือความสุขของชาวรุสเราไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากมันศาสนายิวดายจากชาวคาซาท่านปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าพระเจ้าของชาวยิวคงไม่ได้รักพวกเขาจริงจึงปล่อยให้พวกเขาต้องระหกระเหินสูญเสียแผ่นดินเกิดคริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกคณะทูตรายงานว่าโบสถ์ของพวกเขานั้นเรียบง่ายและดูมืดทึบขาดความสง่างามคริสตศาสนานิกายตะวันออกหรือออร์โธดอกซ์จากจักรวรรดิไบเซนไทน์เมื่อคณะทูตของวลาดิเมียร์เดินทางไปถึงกรุงคอนสแตนติโนเปิลและได้เข้าร่วมพิธีกรรมในมหาวิหารฮาเจียโซเฟียพวกเขาตกตะลึงในความงามของสถาปัตยกรรมเสียงดนตรีประสานเสียงและกลิ่นควันกำยานคณะทูตกลับมารายงานวลาดิเมียร์ด้วยความปีติว่าเราไม่รู้เลยว่าเรากำลังอยู่บนสวรรค์หรือบนโลกมนุษย์เพราะบนโลกนี้ไม่มีความงดงามใดเทียบเทียมได้อีกแล้วด้วยรายงานเชิงประจักษ์นั้นประกอบกับผลประโยชน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่วลาดิเมียร์ต้องการแต่งงานกับเจ้าหญิงแอนนาพระคณิษฐาของจักรพรรดิไบเซนไทน์เพื่อยกระดับฐานะของตนวลาดิเมียร์จึงตัดสินใจเลือกศาสนาคริสตนิกายออร์โธดอกซ์ในปีคศ988วลาดิเมียร์เข้ารับศีลจุ่มและมีคำสั่งให้ทำลายเทวรูปเทพเจ้าดั้งเดิมทั้งหมดจากนั้นสั่งให้ประชาชนชาวเคียฟทั้งหมดเดินลงไปในแม่น้ำนีเปอร์เพื่อรับศีลจุ่มหมู่เหตุการณ์นี้เรียกว่าการรับศีลจุ่มแห่งรุสการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความเชื่อแต่มันคือการเลือกข้างทางอารยธรรมการรับออร์โธดอกซ์ทำให้รุสตัดขาดจากโลกตะวันตกคาทอลิกแต่ไปผูกติดกับโลกตะวันออกไบเซนไทน์อย่างแนบแน่นพวกเขารับเอาตัวอักษรซิริลิกศิลปะการวาดภาพไอคอนสถาปัตยกรรมยอดโดมหัวหอมและระบบระเบียบการปกครองแบบไบเซนไทน์เข้ามานี่คือรากฐานทางวัฒนธรรมที่หล่อหลอมจิตวิญญาณของรัสเซียมาจนถึงปัจจุบันอาณาจักรเคียฟรุสเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดในศตวรรษที่11ภายใต้การปกครองของพระโอรสของวลาดิเมียร์นามว่ายาโรสลาฟผู้ปราดในยุคของยาโรสลาฟเมืองเคียฟกลายเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่โตมั่งคั่งและเจริญที่สุดในยุโรปใหญ่กว่าปารีสหรือลอนดอนในยุคเดียวกันเสียอีกท่านทรงสร้างมหาวิหารเซนต์โซเฟียในเคียฟ
เรียนแบบที่คอนสแตนติโนเปิลส่งเสริมการแปลหนังสือและที่สำคัญที่สุดคือการรวบรวมกฎหมายลายลักษณ์อักษรฉบับแรกของชาวรุสที่เรียกว่ารุสกายาปราฟดาความยุติธรรมแห่งรุสนอกจากนี้ยาโรสลาฟยังใช้นโยบายการทูตผ่านการแต่งงานอย่างชาญฉลาดท่านถูกขนานนามว่าเป็นพ่อตาแห่งยุโรปเพราะได้จัดการให้พระราชธิดาและพระราชโอรสอภิเษกสมรสกับราชวงศ์ชั้นนำทั่วยุโรปทั้งฝรั่งเศสนอร์เวย์ฮังการีและโปแลนด์ทำให้เคียฟรุสก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจบนเวทีโลกอย่างแท้จริงแม้ภายนอกจะดูยิ่งใหญ่แต่เคียฟรุสกลับซ่อนจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดไว้นั่นคือระบบการสืบราชสมบัติแทนที่อำนาจจะถูกส่งต่อจากพ่อสู่ลูกชายคนโตแบบชาติยุโรปอื่นๆยาโรสลาฟได้วางระบบที่เรียกว่าโรตาซิสเต็มคือการสืบอำนาจแบบแนวนอนคือเมื่อผู้ปกครองเมืองเคียฟสวรรคตอำนาจจะตกไปสู่น้องชายของท่านและไล่เรียงไปตามลำดับความอาวุโสของพี่น้องก่อนจะตกไปสู่รุ่นหลานระบบนี้สร้างความสับสนวุ่นวายอย่างมากเมื่อครอบครัวขยายใหญ่ขึ้นเจ้าชายแต่ละองค์ต่างอ้างสิทธิ์ในเมืองหลวงหลังจากการสวรรคตของยาโรสลาฟอาณาจักรเคียฟรุสที่เคยเป็นปึกแผ่นก็เริ่มแตกออกเป็นรัฐอิสระเล็กๆนับ10แห่งเจ้าชายรัสเซียต่างทำสงครามกลางเมืองเข็นฆ่ากันเองเพื่อแย่งชิงอำนาจประกอบกับเส้นทางการค้าทางแม่น้ำนีเปอร์เริ่มเสื่อมความสำคัญลงเนื่องจากสงครามครูเสดที่เปลี่ยนเส้นทางการค้าโลกเคียฟรุสในปลายศตวรรษที่12จึงอยู่ในสภาพที่อ่อนแอแตกแยกและเหนื่อยล้าพวกเขาหารู้ไม่ว่าจากทุ่งหญ้าสเต็ปทางตะวันออกอันไกลโพ้นมหันตภัยที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์กำลังควบม้าตรงมาหาพวกเขาย้อนกลับไปในต้นศตวรรษที่13อาณาจักรเคียฟรุสที่เคยยิ่งใหญ่กำลังแตกเป็นเสี่ยงบรรดาเจ้าชายแห่งรัฐต่างๆทำสงครามแย่งชิงอำนาจกันอย่างไม่หยุดหย่อนพวกเขาอ่อนแอและมืดบอดต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอกโดยหารู้ไม่ว่าลึกเข้าไปในทุ่งหญ้าสเต็ปทางตะวันออกไกลเจงกิสข่านได้รวบรวมชนเผ่ามองโกเข้าด้วยกันและกำลังกรีธาทัพกวาดล้างทุกอารยธรรมที่ขวางหน้าลางร้ายปรากฏขึ้นครั้งแรกในปีค.ศ. 1223 ที่สมรภูมิริมแม่น้ำข่าวก้ากองสอดแนมทัพหน้าของมองโกปะทะกับกองทัพผสมของเจ้าชายรัสเซียผลลัพธ์คือความพ่ายแพ้ย่อยยับของฝั่งรุสทว่าหลังจากชัยชนะครั้งนั้นมองโกก็ควบม้ากลับไปทางตะวันออกทิ้งให้ชาวรุสงุนงงและหลงคิดไปว่านั่นเป็นเพียงการปล้นสะดมของชนเผ่าเร่ร่อนธรรมดาแต่พวกเขากำลังคิดผิดถนัด14 ปีต่อมามหันตภัยที่แท้จริงก็มาเยือนคราวนี้เป็นการบุกเต็มรูปแบบนำโดยบาตูข่านหลานชายของเจงกิสข่านกองทัพมองโกนับแสนนายควบม้าฝ่าพายุหิมะในฤดูหนาวซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีกองทัพใดในยุโรปทำได้แม่น้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งกลายเป็นทางหลวงชั้นดีให้ทหารม้าทามองโกเคลื่อนทัพเข้าบทขยี้เมืองแล้วเมืองเล่าตั้งแต่รายาซานวลาดิเมียร์ไปจนถึงซุสดานเมืองใดที่ขัดขืนจะถูกเผาทำลายจนราบคาบผู้คนถูกสังหารหมู่หรือจับเป็นทาสและในที่สุดปีค.ศ. 1240เมืองเคียฟมารดาแห่งเมืองรุสทั้งปวงก็ถูกตีแตกและเผาทำลายจนเหลือแต่เท่าฐานยุคทองของเคียฟรุสปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์มองโกไม่ได้เข้ามาปกครองชาวรัสเซียโดยตรงพวกเขาตั้งค่ายกระโจมขนาดมหึมาที่เรียกว่าโกลเด้นฮอร์ดหรือแคว้นกระโจมทองทางตอนใต้ของแม่น้ำโวกาเมืองซารายและใช้วิธีปกครองแบบรีดนาทาเรนจากระยะไกลบรรดาเจ้าชายรัสเซียที่รอดชีวิตต้องเดินทางรอนแรมไปหมอบกราบข่านมองโกเพื่อขอรับยาลึกหรือป้ายอาญาสิทธิ์ในการปกครองเมืองของตนเองแลกกับการต้องส่งเครื่องบรรณาการภาษีแสนหาหัดและทหารเกณฑ์ให้กับมองโกเป็นประจำหากเมืองไหนแข็งข้อกองทหารม้ามองโกจะถูกส่งมากวาดล้างทันทียุคสมัยแห่งแอกมองโกยาวนานกว่า240 ปีส่งผลกระทบต่อรัสเซียอย่างลึกซึ้งรัสเซียถูกตัดขาดจากยุโรปตะวันตกอย่างสิ้นเชิงในขณะที่ยุโรปกำลังก้าวเข้าสู่ยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการ
รัสเซียกลับต้องจมอยู่กับความยากจนและการดิ้นรนเอาชีวิตรอด แต่ในความมืดมิดนั้นมองโกก็ได้ทิ้งมรดกสำคัญไว้ นั่นคือระบบการจัดเก็บภาษีที่เด็ดขาด ระบบไปรษณีย์ม้าเร็ว และที่สำคัญที่สุดมันสอนให้ชาวรัสเซียรู้จักความโหดร้ายของอำนาจเด็ดขาดและความจำเป็นที่ต้องรวมชาติให้เป็นหนึ่งเพื่อความอยู่รอดก่อนยุคมองโกมอสโกเป็นเพียงป้อมปราการไม้เล็กๆที่ไม่มีใครสนใจแต่ทำเลที่ตั้งของมอสโกนั้นยอดเยี่ยมมากมันตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าทึบซึ่งเป็นเกราะกำบังชั้นดีจากทหารม้ามองโกและตั้งอยู่บนจุดตัดของแม่น้ำสายเล็กๆที่เชื่อมต่อไปยังแม่น้ำสายใหญ่ความฉลาดหลักแหลมของผู้นำมอสโกคือปัจจัยที่ทำให้เมืองนี้ผงาดขึ้นโดยเฉพาะในยุคของเจ้าชายอีวานที่หนึ่งหรือที่รู้จักในฉายาอีวานถุงเงินอีวานเลือกใช้ยุทธวิธีสู้ไม่ได้ก็จงเข้าร่วมเขายอมก้มหัวรับใช้โกลเด้นฮอร์ดอย่างซื่อสัตย์อาสาเป็นคนเก็บภาษีจากรัฐรัสเซียอื่นๆส่งให้ข่านมองโกการเป็นกระเป๋าเงินให้มองโกทำให้มอสโกมั่งคั่งและปลอดภัยจากการถูกโจมตีอีวานยังใช้เงินที่ยักยอกไว้มาซื้อที่ดินและขยายอำนาจนอกจากนี้เขายังโน้มน้าวให้ผู้นำคริสตจักรออร์โธดอกซ์ย้ายศูนย์กลางทางศาสนามาตั้งที่มอสโกทำให้มอสโกกลายเป็นทางศูนย์กลางอำนาจและศูนย์รวมจิตวิญญาณของชาวรูสทั้งหมดเมื่อมอสโกแข็งแกร่งขึ้นความหวาดกลัวต่อมองโกก็เริ่มลดลงในปีค.ศ. 1380 เจ้าชายเดมิตรีดอนสกอยแห่งมอสโกได้ทำการท้าทายอำนาจข่านเป็นครั้งแรกโดยรวบรวมกองทัพผสมจากรัฐรัสเซียต่างๆนำกำลังเข้าประทะกับทัพมองโกที่สมรภูมิคูลิโคโวแม้จะต้องแลกด้วยเลือดเนื้อมากมายแต่กองทัพรัสเซียก็สามารถเอาชนะกองทัพมองโกได้เป็นครั้งแรกชัยชนะที่คูลิโคโวแม้จะยังไม่ได้ปลดแอกชาวรัสเซียในทันทีแต่มันทำลายความเชื่อที่ว่ามองโกไร้พ่ายลงอย่างสิ้นเชิงและพิสูจน์ว่าหากชาวรัสเซียรวมพลังกันภายใต้การนำของมอสโกพวกเขาจะสามารถเอาชนะศัตรูได้การปลดแอกอย่างแท้จริงมาถึงในยุคของอีวานที่3หรืออีวานมหาราชในช่วงปลายศตวรรษที่15อาณาจักรมองโกโกลเด้นฮอร์ดอ่อนแอลงมากจากการแตกแยกภายในอีวานที่3จึงประกาศฉีกป้ายอาญาสิทธิ์ทิ้งและปฏิเสธการจ่ายภาษีในปีค.ศ. 1480กองทัพรัสเซียและมองโกเผชิญหน้ากันที่แม่น้ำอูกราแต่ฝ่ายมองโกที่อ่อนล้าตัดสินใจถอนทัพกลับไปโดยไม่มีการหนองเลือดนี่คือจุดสิ้นสุดของแอกมองโกที่กดทัพรัสเซียมาเกือบ2 ศตวรรษครึ่งอีวานมหาราชรวบรวมแผ่นดินรัสเซียให้เป็นปึกแผ่นและทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดประการหนึ่งคือทรงอภิเษกสมรสกับโซเฟียปาเลโอโลกินาหลานสาวของจักรพรรดิไบเซนไทน์องค์สุดท้ายซึ่งกรุงคอนสแตนติโนเปิลเพิ่งถูกออตโตมันตีแตกไปในปีค.ศ. 1453การแต่งงานครั้งนี้ทำให้มอสโกประกาศตนเป็นผู้สืบทอดอารยธรรมไบเซนไทน์และคริสตจักรออร์โธดอกซ์นำตราสัญลักษณ์นกอินทรี2 หัวมาเป็นตราแผ่นดินและเกิดแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ว่าโรมแห่งแรกอิตาลีล่มสลายเพราะพวกนอกรีดโรมที่2คอนสแตนติโนเปิลล่มสลายเพราะพวกเติร์กมอสโกคือกรุงโรมที่3และจะไม่มีกรุงโรมที่4อีกต่อไปผู้ปกครองมอสโกเริ่มเรียกตัวเองด้วยตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่กว่าแกรนด์พรินซ์นั่นคือคำว่าซาซึ่งแผลงมาจากคำว่าซีซ่าจักรพรรดิแห่งโรมรัสเซียพร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่ยุคสมัยแห่งจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่และอาบชุ่มชวดด้วยเลือดหลังจากอีวานมหาราชหรืออีวานที่3ได้ปลดแอกรัสเซียจากมองโกอำนาจของศูนย์กลางอย่างมอสโกก็เริ่มอย่างรากลึกแต่ผู้ที่ทำให้คำว่าซากลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเด็ดขาดและน่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริงคือหลานชายของท่านซึ่งมีนามว่าอีวานที่4หรือที่โลกรู้จักกันในนามอีวานจอมโหดชีวิตของอีวานเริ่มต้นด้วยบาดแผลทางจิตใจที่แสนสาหัสบิดาของเขาเสียชีวิตเมื่อเขาอายุเพียง3 ขวบและมารดาถูกลอบวางยาพิษสิ้นใจไปเมื่อเขาอายุ8 ขวบอีวานน้อยเติบโตมาในวังหลวงที่เต็มไปด้วยการแย่งชิงอำนาจของเหล่าขุนนางชั้นสูงที่เรียกว่าโบยาพวกโบยาข่มเหงทารุณและละเลยกษัตริย์องค์น้อยทั้งยังสังหารคนสนิทของเขาต่อหน้าต่อตาความแค้นและความหวาดระแวงได้ฝังรากลึกลงในจิตใจของเด็กชายผู้นี้เมื่ออีวานอายุ16 ปีเขาทำสิ่งที่ไม่มีผู้นำรัสเซียคนไหนเคยทำมาก่อนเขาประกาศสวมมงกุฎ
และสถาปนาตนเองเป็นซาร์แห่งรัสเซียทั้งมวลอย่างเป็นทางการไม่ใช่แค่แกรนด์พรินซ์อีกต่อไปนี่คือการประกาศก้องว่าเขามีอำนาจสูงสุดแต่เพียงผู้เดียวและได้รับอานัตจากพระเจ้าในช่วงแรกของการครองราชย์อีวานเป็นผู้นำที่เก่งกาจและทรงภูมิปัญญาทรงปฏิรูประบบกฎหมายจัดตั้งรัฐสภาขุนนางและขยายดินแดนครั้งใหญ่ด้วยการทำลายอาณาจักรข่านแห่งคาซานและอัสตราคานซึ่งเป็นเศษซากที่เหลืออยู่ของมองโกทำให้รัสเซียขยายอาณาเขตไปจรดเทือกเขายูเราเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะที่คาซานอีวานได้สั่งให้สร้างสิ่งก่อสร้างที่โด่งดังที่สุดในรัสเซียนั่นคือมหาวิหารเซนต์บาซิลที่มีโดมหัวหอมสีสันสดใสใจกลางจัตุรัสแดงมีตำนานเล่าขานแม้จะยังเป็นที่ถกเถียงว่าเมื่อสร้างเสร็จอีวานได้สั่งให้ควักดวงตาของสถาปนิกผู้ออกแบบทิ้งเสียเพื่อไม่ให้เขาสามารถสร้างสิ่งที่งดงามเช่นนี้ให้ใครได้อีกจุดหักเหของอีวานเกิดขึ้นเมื่ออนาสตาเซียพระมเหสีผู้เป็นที่รักยิ่งและเป็นผู้เดียวที่คอยเหนี่ยวรั้งสติของท่านสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหันอีวานเชื่อมั่นว่าพวกขุนนางโบยาวางยาพิษภรรยาของตนเองความโศกเศร้าเปลี่ยนเป็นความบ้าคลั่งและหวาดระแวงขั้นสุดในปีคริสตศักราช 1565 อีวานได้ตั้งหน่วยงานที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดขึ้นมาเรียกว่าโอปริชินิกินี่คือตำรวจลับหน่วยแรกของรัสเซียพวกเขาแต่งกายด้วยชุดดำล้วนขี่ม้าดำและห้อยสัญลักษณ์หัวสุนัขและไม้กวาดไว้ที่อ่านม้าหมายถึงการดมกลิ่นตามล่าผู้ทรยศและกวาดล้างศัตรูของซาร์กองกำลังชุดดำนี้นำความสยดสยองมาสู่แผ่นดินพวกเขามีอำนาจเหนือข้อกฎหมายใดๆจับกุมทรมานและประหารชีวิตใครก็ตามที่ซาร์สงสัยเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดคือการสังหารหมู่ที่นอฟโกรดอีวานสงสัยว่าเมืองนี้แปรพักจึงส่งทหารชุดดำไปกวาดล้างสังหารประชาชนนับพันคนทิ้งศพเกลื่อนกลาดแม่น้ำโศกนาฏกรรมที่ตอกย้ำความวิปลาสของอีวานเกิดขึ้นในช่วงบั้นปลายชีวิตเมื่อท่านเกิดบันดาลโทสะทะเลาะกับลูกสะใภ้และพระราชโอรสองค์โตซึ่งเป็นรัชทายาทที่เก่งกาจและทรงตั้งความหวังไว้มากในพริบตาแห่งความโกรธแค้นอีวานใช้ไม้เท้าหัวเหล็กฟาดเข้าที่ศีรษะลูกชายจนเสียชีวิตเมื่อลูกชายสิ้นใจอยู่ในอ้อมแขนอีวานร่ำไห้แทบเสียสติเพราะท่านเพิ่งลงมือสังหารอนาคตของราชวงศ์ตัวเองเมื่ออีวานจอมโหดสวรรคตบัลลังก์ตกไปอยู่กับฟิโอดอร์ลูกชายคนรองที่อ่อนแอทั้งสติปัญญาและร่างกายฟิโอดอร์สวรรคตโดยไม่มีทายาททำให้ราชวงศ์รูริกที่ปกครองแผ่นดินมาตั้งแต่ยุคไวกิ้งยาวนานกว่า700ปีต้องปิดฉากลงความว่างเปล่าทางอำนาจนำรัสเซียก้าวเข้าสู่ยุคที่มืดมนที่สุดที่เรียกว่าการแห่งความวุ่นวายบ้านเมืองไร้ขื่อแปรภัยธรรมชาติซ้ำเติมทุพพิกภัยครั้งใหญ่ทำให้ผู้คนอดอยากจนถึงขั้นกินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเองท่ามกลางความสิ้นหวังเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นเมื่อมีเดมิตรีตัวปลอมปรากฏตัวขึ้นถึง3คนเดมิตรีคือลูกชายคนสุดท้องของอีวานจอมโหดที่เชื่อกันว่าถูกลอบสังหารไปตั้งแต่เด็กเดมิตรีตัวปลอมเหล่านี้อ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์และได้รับการสนับสนุนจากประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นศัตรูคู่แค้นอย่างโปแลนด์ลิทัวเนียสถานการณ์เลวร้ายถึงขีดสุดเมื่อกองทัพโปแลนด์บุกเข้ายึดกรุงมอสโกได้สำเร็จเข้ายึดครองวังเครมลินและเตรียมตั้งกษัตริย์โปแลนด์ขึ้นปกครองรัสเซียรัสเซียเกือบจะถูกลบออกจากแผนที่โลกไปแล้วแต่ในห้วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุดจิตวิญญาณของชาวออร์โธดอกซ์รัสเซียก็ถูกปลุกขึ้นพระสังฆราชได้ส่งจดหมายลักลอบออกจากเครมลินเรียกร้องให้ชาวรัสเซียลุกขึ้นสู้เสียงเรียกนี้ได้รับการตอบรับจากพ่อค้าเนื้อเมืองนิชนีนอฟโกรดนามว่าคุสมามินินและเจ้าชายนักรบดมิตรีโปจาสกี้ทั้งสองรวบรวมเงินทุนและกองทัพอาสาสมัครจากประชาชนธรรมดาเดินทัพฝ่าความหนาวเหน็บเข้าบทขยี้กองทัพโปแลนด์และปลดปล่อยมอสโกได้สำเร็จเพื่อป้องกันไม่ให้แผ่นดินแตกแยกอีกได้มีการเรียกประชุมสภาแห่งชาติซึ่งประกอบด้วยตัวแทนจากทุกชนชั้นเพื่อเลือกตั้งซาร์พระองค์ใหม่มติเอกฉันท์ตกลงเลือกเด็กหนุ่มวัย16ปีนามว่ามิคาอิลโรมานอฟซึ่งเป็นหลานชายของพระนางอนาสตาเซียมเหสีองค์แรกของอีวานจอมโหดให้ขึ้นครองราชย์การสวมมงกุฎของมิคาอิลถือเป็นการสิ้นสุดการแห่งความวุ่นวายและเป็นรุ่งอรุณแห่งการเริ่มต้นของราชวงศ์ใหม่ราชวงศ์โรมานอฟซึ่งจะนำพารัสเซียก้าวเข้าสู่ความยิ่งใหญ่ระดับโลกและเผชิญกับวาระสุดท้ายอันนองเลือดอีก300ปีต่อมา
ราชวงศ์โรมานอฟในยุคแรกใช้เวลาหลายสิบปีในการฟื้นฟูประเทศที่บอบช้ำจากสงครามรัสเซียในเวลานั้นแม้จะกว้างใหญ่ไพศาลแต่ก็เหมือนยักษ์หลับที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกไม่มีทางออกสู่ทะเลที่ปราศจากน้ำแข็งทะเลขาวทางเหนือก็เป็นน้ำแข็งเกือบตลอดปีกองทัพยังคงล้าหลังและสังคมยังคงยึดติดกับจารีตประเพณีดั้งเดิมอย่างเหนียวแน่นจนกระทั่งการปรากฏตัวของบุรุษผู้มีรูปร่างสูงใหญ่ถึง2 เมตรผู้เปี่ยมไปด้วยพลังงานและวิสัยทัศน์ที่จะกระชากรัสเซียให้ตื่นจากการหลับไหลนามของเขาคือปีเตอร์ที่1หรือปีเตอร์มหาราชในวัยเยาว์ปีเตอร์ไม่ได้เติบโตในพระราชวังเครมลินอันโออาและเคร่งครัดแต่ทรงประทับอยู่ที่หมู่บ้านรอบนอกมอสโกที่นั่นใกล้กับย่านชาวเยอรมันซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชาวต่างชาติช่างฝีมือพ่อค้าและทหารรับจ้างชาวยุโรปปีเตอร์มักจะหลบเข้าไปคลุกคลีในย่านนี้ทรงเรียนรู้คณิตศาสตร์การเดินเรือและวิศวกรรมทรงหลงไหลในเรืออย่างถอนตัวไม่ขึ้นและทรงตั้งกองทหารจำลองซ้อมรบกับเพื่อนเล่นในวัยเด็กซึ่งต่อมาเด็กเหล่านี้จะกลายเป็นกองกำลังรักษาพระองค์ที่แข็งแกร่งที่สุดเมื่อทรงขึ้นครองราชย์เต็มตัวปีเตอร์ทรงตระหนักว่ารัสเซียตามหลังยุโรปตะวันตกอยู่หลายร้อยปีในปีค.ศ. 1697ทรงทำสิ่งที่กษัตริย์ไม่เคยทำมาก่อนทรงจัดคณะทูตชุดใหญ่เดินทางเยือนยุโรปแต่ตัวพระองค์เองกลับปลอมตัวเป็นเพียงช่างไม้ธรรมดาชื่อปีเตอร์มิไคลอฟปีเตอร์ไปทำงานเป็นช่างต่อเรือที่อู่เรือของบริษัทอินเดียตะวันออกในเนเธอร์แลนด์ทรงจับขวานเลื่อยไม้และเรียนรู้วิธีการต่อเรือรบด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองจากนั้นเสด็จเยือนอังกฤษเพื่อศึกษาผังเมืองกายวิภาคศาสตร์ทันตกรรมซึ่งทรงชอบถอนฟันข้าราชบริพารด้วยพระองค์เองและโรงกษาปณ์ทรงว่าจ้างช่างฝีมือวิศวกรและนายทหารชาวยุโรปนับร้อยคนให้กลับไปทำงานที่รัสเซียเมื่อเสด็จกลับมอสโกปีเตอร์ทรงเริ่มกระบวนการทำให้เป็นตะวันตกอย่างดุดันและฉับพลันในงานเลี้ยงต้อนรับพระองค์ทรงหยิบกรรไกรขึ้นมาและทรงตัดหนวดเคราของเหล่าขุนนางโบยาด้วยพระองค์เองสำหรับชาวรัสเซียออร์โธดอกซ์ดั้งเดิมหนวดเคราคือสัญลักษณ์ของความศรัทธาแต่สำหรับปีเตอร์มันคือสัญลักษณ์ของความล้าหลังหากใครต้องการไว้หนวดต่อต้องจ่ายภาษีหนวดและแขวนเหรียญตาไว้เป็นหลักฐานทรงบังคับให้ขุนนางเลิกใส่ชุดคลุมยาวรุ่มร่ามแบบดั้งเดิมและเปลี่ยนมาใส่ชุดทัดรัดแบบยุโรปเปลี่ยนปฏิทินจากที่นับจากวันสร้างโลกมาเป็นปฏิทินจูเลียนแบบยุโรปบังคับให้สตรีชั้นสูงออกจากเรือนจำกัดมาเข้าร่วมงานเต้นรำสังสรรค์และทรงสร้างกองทัพบกและกองทัพเรือสมัยใหม่ที่ทรงอานุภาพวิสัยทัศน์สูงสุดของปีเตอร์คือการหาทางออกสู่ทะเลบอลติกเพื่อเชื่อมการค้ากับยุโรปแต่ดินแดนแถบนั้นถูกยึดครองโดยสวีเดนซึ่งเป็นมหาอำนาจทางการทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในเวลานั้นนำโดยกษัตริย์หนุ่มอัจฉริยะพระเจ้าชาร์ลส์ที่12นี่คือจุดเริ่มต้นของมหาสงครามเหนือซึ่งกินเวลายาวนานถึง21 ปีแม้ช่วงแรกรัสเซียจะพ่ายแพ้ยับเยินแต่ปีเตอร์ไม่เคยยอมแพ้ทรงนำระฆังโบสถ์มาหลอมเป็นปืนใหญ่ทรงปฏิรูปยุทธวิธีทหารและในที่สุดก็สามารถพลิกกลับมาเอาชนะกองทัพสวีเดนได้อย่างเด็ดขาดที่สมรภูมิโปลตาวาในปีค.ศ. 1709แม้สงครามจะยังไม่จบแต่ในปีค.ศ. 1703ปีเตอร์ได้ยึดดินแดนปากแม่น้ำเนวาริมฝั่งทะเลบอลติกได้สำเร็จพื้นที่ตรงนั้นเป็นเพียงหนองน้ำแฉะและเต็มไปด้วยยุงแต่ปีเตอร์ทรงชี้พระดัชนีลงไปและประกาศว่าเราจะสร้างเมืองหลวงใหม่ที่นี่เมืองหลวงใหม่นี้ถูกตั้งชื่อว่าเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กมันถูกออกแบบให้เป็นเมืองที่งดงามราวกับอัมสเตอร์ดัมหรือเวนิสมีคลองตัดผ่านมีสถาปัตยกรรมแบบบาร็อกและนีโอคลาสสิกแต่เบื้องหลังความงามนี้แลกมาด้วยชีวิตการสร้างเมืองบนหนองน้ำต้องใช้แรงงานเกณฑ์นับแสนคนทั้งชาวนาและเฉลยศึกพวกเขาต้องใช้มือเปล่าขุดดินและแบกหินท่ามกลางความหนาวเหน็บโรคระบาดและความหิวโหยฆ่าชีวิตผู้คนไปนับหมื่นจนเมืองนี้ถูกขนานนามว่าเมืองที่สร้างอยู่บนกองกระดูกเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กกลายเป็นหน้าต่างสู่ยุโรปของรัสเซียอย่างสมบูรณ์และในปีค.ศ. 1721หลังชนะสวีเดนเด็ดขาด
ปีเตอร์ก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นจักรพรรดิรัสเซียได้เปลี่ยนสถานะจากอาณาจักรกลายเป็นจักรวรรดิรัสเซียอย่างเป็นทางการหลังการสวรรคตของปีเตอร์มหาราชจักรวรรดิรัสเซียเข้าสู่ยุคแห่งความวุ่นวายของการชิงบัลลังก์ในราชสำนักจนกระทั่งถึงยุคของผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่อีกพระองค์ซึ่งน่าประหลาดใจที่พระนางไม่มีสายเลือดรัสเซียเลยแม้แต่หยดเดียวเดิมทีเธอคือโซเฟียเจ้าหญิงองค์เล็กๆจากรัฐเยอรมันที่ห่างไกลถูกพามารัสเซียตั้งแต่วัยรุ่นเพื่อแต่งงานกับซาร์ปีเตอร์ที่3ผู้เป็นรัชทายาทการแต่งงานครั้งนี้ไร้ซึ่งความรักปีเตอร์ที่3ทรงมีพฤติกรรมแปลกประหลาดนิสัยเหมือนเด็กหลงไหลทหารโลหะและเชิดชูเยอรมนีซึ่งเป็นศัตรูของรัสเซียตรงกันข้ามกับโซเฟียเธอเปลี่ยนชื่อเป็นแคทเธอรีนเข้ารีดรับศาสนาออร์โธดอกซ์ทุ่มเทเรียนภาษารัสเซียจนล้มป่วยและอ่านหนังสือปรัชญายุคแสงสว่างของวอลแตร์และมองเตสกิเยอร์อย่างหนักเธอพยายามทำตัวเป็นรัสเซียมากกว่าคนรัสเซียแท้ๆเสียอีกเมื่อปีเตอร์ที่3ขึ้นครองราชย์ส่งสร้างความไม่พอใจให้กองทัพและคริสตจักรอย่างมากแคทเธอรีนผู้เฉลียวฉลาดจึงร่วมมือกับนายทหารราชองครักษ์ก่อการรัฐประหารยึดอำนาจสามีของตนเองอย่างขาวสะอาดไร้การนองเลือดปีเตอร์ที่3ถูกบังคับให้สละราชสมบัติและสิ้นพระชนม์อย่างลึกลับในเวลาต่อมาพระนางก้าวขึ้นเป็นแคทเธอรีนที่2หรือแคทเธอรีนมหาราชินีภายใต้การปกครองกว่า34ปีของพระนางรัสเซียก้าวถึงจุดสูงสุดทางวัฒนธรรมทรงกวานซื้อภาพวาดและงานศิลปะจากทั่วยุโรปมาเก็บไว้ในพระราชวังฤดูหนาวซึ่งปัจจุบันคือสุดยอดพิพิธภัณฑ์เฮอร์มิเทจทรงตั้งโรงเรียนสำหรับสตรีทรงติดต่อจดหมายกับนักปรัชญาที่มีชื่อเสียงทั่วยุโรปเพื่อสร้างภาพลักษณ์กษัตริย์ผู้ทรงภูมิธรรมในด้านการขยายอำนาจทรงทำสงครามขับเคี่ยวกับจักรวรรดิออตโตมันจนสามารถยึดครองคาบสมุทรไครเมียได้สำเร็จทำให้รัสเซียมีกองทัพเรือในทะเลดำและขยายพรมแดนตะวันตกด้วยการแบ่งแยกประเทศโปแลนด์นำดินแดนอันกว้างใหญ่ผนวกเข้ากับรัสเซียแม้ยุคของแคทเธอรีนจะถูกเรียกว่ายุคทองแต่มันเป็นยุคทองของชนชั้นสูงเท่านั้นรัสเซียในเวลานั้นขับเคลื่อนด้วยระบบทาสติดที่ดินชาวนากว่า80%ของประเทศถูกลดทอนสถานะลงแทบไม่ต่างจากทาสพวกเขาถูกซื้อขายพร้อมกับที่ดินถูกเฆี่ยนตีและใช้งานอย่างหนักเพื่อนำความมั่งคั่งมาบำรุงราชสำนักและขุนนางความโกรธแค้นนี้ปะทุขึ้นเป็นการลุกขึ้นครั้งใหญ่นำโดยเยมิเลียนปูกาชอฟทหารม้าคอแซกที่อ้างตัวเป็นซาร์ปีเตอร์ที่3ที่รอดชีวิตกองทัพกบฏชาวนาและทาสนับล้านกวาดล้างเมืองและสังหารขุนนางไปมากมายแม้สุดท้ายการกบฏจะถูกปราบปรามลงอย่างโหดเหี้ยมและปูกาชอฟถูกประหารชีวิตที่จัตุรัสแดงแต่มันก็ได้ทิ้งรอยร้าวลึกซึ้งไว้ในสังคมรัสเซียจักรวรรดิรัสเซียในปลายศตวรรษที่18ก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งของโลกยิ่งใหญ่งดงามตระการตาแต่รากฐานกลับยืนอยู่บนความทุกข์ระทมของประชาชนนับล้านและรอยร้าวนี้กำลังจะนำพารัสเซียไปสู่พายุลูกใหญ่ที่โลกจะต้องจารึกศตวรรษที่19ของรัสเซียคือยุคแห่งความขัดแย้งอย่างแท้จริงในชนชั้นสูงนี่คือยุคทองของวรรณกรรมและดนตรีเป็นยุคที่โลกได้รู้จักกับกวีเอกอย่างพุชกินและนักเขียนระดับตำนานอย่างตอลสตอยและดอสโตเยฟสกี้แต่สำหรับประชาชนรากหญ้าชีวิตของพวกเขายังคงจมปลักอยู่ในความยากจนข้นแขนภายใต้ระบบทาสติดดินหลังจากการเดินทางข้ามยุโรปในช่วงต้นศตวรรษที่19นายทหารหนุ่มชาวรัสเซียหลายคนได้เห็นถึงความเจริญแนวคิดเสรีนิยมและรัฐธรรมนูญในประเทศตะวันตกเมื่อพวกเขากลับมามาตุภูมิจึงตระหนักว่ารัสเซียยังคงล้าหลังและถูกปกครองด้วยระบอบเผด็จการเบ็ดเสร็จในเดือนธันวาคมคริสตศักราช1825กลุ่มนายทหารหัวก้าวหน้าเหล่านี้ได้ก่อการลุกฮือขึ้นที่จัตุรัสเซเนตในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเรียกร้องให้มีรัฐธรรมนูญและการยกเลิกระบบทาสติดดินเหตุการณ์นี้ถูกเรียกว่ากบฏธันวาคมทว่าการลุกฮือครั้งนี้ถูกซาร์นิโคลัสที่1ปราบปรามลงอย่างราบคาบแกนนำถูกประหารชีวิตและเนรเทศไปยังไซบีเรียอันหนาวเหน็บแม้การปฏิวัติจะล้มเหลวแต่มันได้จุดประกายไฟแห่งการเปลี่ยนแปลงทิ้งไว้ในใจของปัญญาชนรัสเซียรุ่นหลัง
ความตึงเครียดสะสมมาจนถึงยุคของซาร์อเล็กซานเดอร์ที่สองพระองค์ทรงตระหนักดีว่ารัสเซียไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้หากยังมีระบบท่าติดดินทรงกล่าวประโยคอันโด่งดังว่าการยกเลิกระบบทาสจากเบื้องบนย่อมดีกว่ารอให้มันถูกยกเลิกด้วยการลุกฮือจากเบื้องล่างในปีคริสตศักราช 1861 พระองค์ได้ประกาศพระราชกฤษฎีกาเลิกทาสติดดินปลดปล่อยชาวนากว่า 23 ล้านคนให้เป็นอิสระพระองค์ได้รับการยกย่องเป็นซาร์ผู้ปลดปล่อยแต่ทว่าเสรีภาพนี้มาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายชาวนาไม่ได้รับที่ดินฟรีๆพวกเขาต้องกู้เงินจากรัฐเพื่อซื้อที่ดินทำกินในราคาที่สูงลิ่วและต้องผ่อนชำระหนี้นานถึง 49 ปีกลายเป็นว่าชาวนาหลุดพ้นจากความเป็นทาสแต่กลับมาตกเป็นทาสหนี้สินแทนความคับแค้นใจจึงไม่ได้จางหายไปไหนความผิดหวังจากการปฏิรูปที่ไม่เบ็ดเสร็จทำให้เกิดกลุ่มปัญญาชนหัวรุนแรงที่เชื่อว่าทางออกเดียวคือการทำลายระบอบซาร์กลุ่มใต้ดินที่ชื่อว่าเจตจำนงของประชาชนเริ่มใช้วิธีการลอบสังหารเจ้าหน้าที่รัฐและในที่สุดปีคริสตศักราช 1881 พวกเขาก็ลอบปลงพระชนซาร์อเล็กซานเดอร์ที่2ได้สำเร็จโดยการปาระเบิดใส่ขบวนรถม้ากลางนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กการสิ้นพระชนของซาร์ผู้ปลดปล่อยนำไปสู่ยุคมืดระลอกใหม่เมื่อพระโอรสซาร์อเล็กซานเดอร์ที่3ขึ้นครองราชย์ทรงกวาดล้างกลุ่มผู้เห็นต่างอย่างเด็ดขาดยกเลิกการปฏิรูปของพระบิดาจัดตั้งตำรวจลับโอครานาและใช้นโยบายความเป็นรัสเซียบังคับให้ชนกลุ่มน้อยในจักรวรรดิต้องใช้ภาษารัสเซียและนับถือออร์โธดอกซ์ทำให้ความเกลียดชังระบอบกษัตริย์ฝังรากลงไปในทุกชนชั้นเมื่อก้าวเข้าสู่ปลายศตวรรษที่ 19 บัลลังก์ตกเป็นของซาร์นิโคลัสที่2ชายหนุ่มผู้รักครอบครัวมีบุคลิกอ่อนโยนแต่ขาดภาวะผู้นำและไม่พร้อมที่จะรับมือกับจักรวรรดิที่กำลังเดือดพล่านรัสเซียในเวลานั้นเริ่มเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมชาวนาอพยพเข้าเมืองมาเป็นกำลังกรในโรงงานแต่ต้องทำงานหนักวันละ 14 ชั่วโมงในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายโดยไม่มีสวัสดิการใดๆความไม่พอใจมาถึงจุดระเบิดในเหตุการณ์วันอาทิตย์เลือดปีคศ 1905 เมื่อบาทหลวงกาปอนนำขบวนประชาชนและกรรมกรเรือนแสนเดินขบวนอย่างสันติพร้อมถือรูปสัญลักษณ์ทางศาสนาและพระบรมฉายาลักษณ์ของซาร์เพื่อนำดีกาไปถวายที่หน้าพระราชวังฤดูหนาวขอร้องให้ซาร์ช่วยเหลือเรื่องปากต้องแต่สิ่งที่พวกเขาได้รับกลับมาคือหากระสุนปืนจากกองทหารรักษาพระองค์ประชาชนหลายร้อยคนเสียชีวิตเลือดสีแดงฉานอาบย้อมหิมะสีขาวภาพลักษณ์ของซาร์ผู้เป็นบิดาถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงเหตุการณ์นี้ลุกลามเป็นการนัดหยุดงานประท้วงทั่วประเทศจนซาร์นิโคลัสที่2ต้องยอมถอยก้าวหนึ่งโดยการจัดตั้งรัฐสภาที่เรียกว่าดูมาแต่ในความเป็นจริงซาร์ก็ยังคงกุมอำนาจเบ็ดเสร็จและยุบสภาทิ้งทุกครั้งที่สมาชิกสภาขัดแย้งกับพระองค์ในขณะที่บ้านเมืองกำลังระสำระสายภายในราชสำนักเองก็มีรอยร้าวที่ซ่อนเร้นมกุฎราชกุมารอเล็กเซย์พระราชโอรสองค์เดียวของซาร์ทรงประชวรด้วยโรคฮีโมฟิเลียหรือโรคเลือดไหลไม่หยุดซึ่งถูกปิดเป็นความลับสุดยอดซารีนาอเล็กซานดราผู้มเหสีผู้สิ้นหวังได้หันไปพึ่งพานักบวชลึกลับชาวไซบีเรียนนามว่ากริโกรีรัสปูตินมีพลังประหลาดที่สามารถทำให้พระอาการขององค์ชายดีขึ้นได้เขาจึงได้รับความไว้วางใจอย่างล้นหลามจากราชวงศ์จนสามารถก้าวก่ายการบริหารประเทศและการแต่งตั้งขุนนางข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์เชิงชู้สาวระหว่างซารีนาและรัสปูตินประกอบกับพฤติกรรมเสเพของเขาทำให้เกียรติยศของราชวงศ์โรมานอฟตกต่ำลงถึงขีดสุดแม้สุดท้ายขุนนางชั้นสูงจะร่วมกันลอบสังหารรัสปูตินได้ในปลายปีคศ 1916 แต่มันก็สายเกินไปที่จะกอบกู้ศรัทธาของประชาชนเมื่อก้าวเข้าสู่ปีคศ 1917 จักรวรรดิรัสเซียอยู่ในสภาพที่บอบช้ำเกินเยียวยาวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจขั้นรุนแรงการบริหารงานที่ล้มเหลวและภาวะขาดแคลนอาหารอย่างหนักส่งผลให้เกิดความอดอยากแร้นแค้นไปทั่วทุกหัวระแหงระบบการขนส่งชะงักงันในเดือนกุมภาพันธ์สตรีชาวเปโตรกราดชื่อใหม่ของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กทนความหิวโหยไม่ไหวจึงเดินขบวนประท้วงเรียกร้องขนมปัง
การประท้วงขยายวงกว้างอย่างรวดเร็ว กรรมกรผละงาน และที่สำคัญที่สุดคือกองทหารที่ถูกสั่งให้มาปราบปรามการชุมนุมกลับปฏิเสธคำสั่งและหันกระบอกปืนไปรวมกับกลุ่มผู้ประท้วงปราศจากการสนับสนุนจากกองทัพซาร์นิโคลัสที่2ไร้ซึ่งทางเลือกพระองค์ทรงประกาศสละราชสมบัติในเดือนมีนาคม คศ. 1917 เป็นอันสิ้นสุดระบอบกษัตริย์ที่ปกครองรัสเซียมาอย่างยาวนานกว่า300 ปี หลังจากซาร์สละราชสมบัติรัฐบาลชั่วคราวถูกตั้งขึ้นแต่กลับไม่สามารถแก้ปัญหาปากท้องให้ประชาชนได้ในสุญญากาศทางอำนาจนี้เองบุรุษผู้ลี้ภัยทางการเมืองได้เดินทางกลับรัสเซียนามของเขาคือวลาดิเมียร์ เลนินผู้นำพรรคบอลชีวิกเลนินใช้สโลแกนที่ทรงพลังและจับใจมวลชนที่สุดในเวลานั้นนั่นคือสันติภาพที่ดินและขนมปังเขาปลุกระดมสภาชนชั้นกรรมชีพหรือที่เรียกว่าโซเวียตให้ลุกขึ้นสู้และในคืนวันที่ 25 ตุลาคม คศ. 1917 กองกำลังเรดการ์ดของบอลเชวิกได้เข้าบุกยึดพระราชวังฤดูหนาวและโค่นล้มรัฐบาลชั่วคราวได้สำเร็จโดยแทบไม่มีการนองเลือดนี่คือการปฏิวัติเดือนตุลาคมที่สั่นสะเทือนโลกทั้งใบระบอบเก่าถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นและแผ่นดินรัสเซียกำลังจะถูกพลิกโฉมหน้าไปสู่ดินแดนแห่งอุดมการณ์ใหม่ดินแดนที่จะถูกจารึกชื่อว่าสหภาพโซเวียตหลังจากการปฏิวัติเดือนตุลาคมในปี คศ. 1917 รัสเซียได้พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์อย่างสิ้นเชิงและก้าวเข้าสู่สถานะใหม่ในนามสหภาพสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษแห่งศตวรรษที่ 20 ดินแดนที่กว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ได้ผ่านการเร่งรัดพัฒนาอุตสาหกรรมการแข่งขันทางเทคโนโลยีอวกาศและก้าวขึ้นสู่การเป็นมหาอำนาจขั้วใหม่ของโลกแต่ทว่าภายใต้โครงสร้างอันมหึมาและนโยบายการวางแผนจากส่วนกลางนั้นกงล้อของการเวลาก็ได้ค่อยๆเผยให้เห็นรอยปริร้าวระบบเศรษฐกิจที่เคยขับเคลื่อนประเทศเริ่มเผชิญกับภาวะชะงักงันกลไกของรัฐที่อุ้ยอ้ายทำให้การพัฒนาไม่สอดคล้องกับพลวัตด้านนอกเมื่อก้าวเข้าสู่ช่วงทศวรรษ 1980 สหภาพโซเวียตอันยิ่งใหญ่ก็เปรียบเสมือนยักษ์ที่กำลังเหนื่อยล้าและรอคอยสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้ายเมื่อปัญหาภายในสะสมจนถึงขีดสุดในปี คศ. 1985 ผู้นำรุ่นใหม่ที่ก้าวขึ้นมากุมบังเหียนสหภาพโซเวียตนามว่ามิคาอิล กอร์บาชอฟได้ตระหนักว่าประเทศไม่สามารถเดินหน้าต่อไปในวิถีเดิมได้อีกแล้วเขาจึงตัดสินใจเปิดตัวนโยบายปฏิรูปครั้งประวัติศาสตร์2ประการที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลนั่นคือเปเรสตรอยกาการปรับโครงสร้างการผ่อนคลายการควบคุมเศรษฐกิจจากส่วนกลางอนุญาตให้มีธุรกิจส่วนตัวเล็กเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองกลาสนอสการเปิดกว้างการให้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเสรีภาพสื่อและการเปิดเผยข้อมูลของรัฐที่เคยถูกปิดบังมาอย่างยาวนานความตั้งใจของกอร์บาชอฟคือการซ่อมแซมและรักษาระบบโซเวียตเอาไว้แต่ปรากฏว่านโยบายกลาสนอสกลับกลายเป็นการเปิดฝาหม้อต้มแรงดันที่เดือดพล่านเมื่อประชาชนได้รับเสรีภาพในการพูดพวกเขาเริ่มวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอย่างเปิดเผยรัฐและสาธารณรัฐต่างๆที่รวมตัวกันเป็นสหภาพโซเวียตเริ่มตื่นตัวในเรื่องชาตินิยมและเรียกร้องเอกราชของตนเองในขณะเดียวกันนโยบายเปเรสทรอยกาก็ไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้เร็วทันใจสินค้าอุปโภคบริโภคขาดแคลนอย่างหนักประชาชนต้องต่อแถวยาวเหยียดท่ามกลางหิมะเพียงเพื่อซื้อขนมปังหรือสบู่ความพยายามที่จะค่อยๆปรับเปลี่ยนกลับกลายเป็นการเร่งให้โครงสร้างทั้งหมดพังทลายลงเร็วยิ่งขึ้นกลุ่มผู้นำสายอนุรักษ์นิยมในรัฐบาลโซเวียตมองว่ากอร์บาชอฟกำลังทำให้ประเทศพังพินาศในเดือนสิงหาคมคริสตศักราช 2191 พวกเขาจึงก่อการรัฐประหารเพื่อยึดอำนาจและหวังจะรักษาสหภาพโซเวียตไว้กอร์บาชอฟถูกกักบริเวณในบ้านพักต่างอากาศที่ไครเมียกองทหารและรถถังถูกส่งเข้ามาในกรุงมอสโกแต่โลกได้เปลี่ยนไปแล้วประชาชนชาวรัสเซียที่ได้ลิ้มรสเสรีภาพไม่ยอมกลับไปอยู่ภายใต้การควบคุมอีกต่อไปพวกเขาออกมาเดินขบวนต่อต้านรถถังและในวินาทีประวัติศาสตร์นั้นบอริส เยลซินประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐรัสเซียในขณะนั้นรัสเซียเป็นหนึ่งในสาธารณรัฐย่อยของโซเวียตได้ก้าวขึ้นไปยืนบนรถถังหน้าอาคารรัฐสภาประกาศต่อต้านการรัฐประหารและเรียกร้องให้กองทัพยืนหยัดเคียงข้างประชาชน
การรัฐประหารล้มเหลวลงในเวลาเพียง 3 วัน แต่เหตุการณ์นี้ได้ทำลายอำนาจศูนย์กลางของสหภาพโซเวียตลงอย่างราบคาบอำนาจที่แท้จริงบัดนี้ตกไปอยู่ในมือของเยลซินและผู้นำสาธารณรัฐต่างๆ เมื่อสาธารณรัฐย่อยต่างๆทยอยประกาศเอกราชสหภาพโซเวียตก็ไม่มีตัวตนอยู่อีกต่อไปในคืนวันที่ 25 ธันวาคม คริสตศักราช 2191 มิคาอิล กอร์บาชอฟได้กล่าวสุนทรพจน์อำลาตำแหน่งผ่านทางโทรทัศน์และในค่ำคืนนั้นเอง ณ พระราชวังเครมลิน ธงค้อนเขียวสีแดงของสหภาพโซเวียตได้ถูกลดระดับลงเป็นครั้งสุดท้ายและถูกแทนที่ด้วยธงไตรรงค์ขาวน้ำเงินแดงสหภาพโซเวียตถูกยุบเลิกอย่างเป็นทางการแตกออกเป็น 15 ประเทศเอกราชโดยมีรัฐแกนกลางที่ใหญ่ที่สุดรับสืบทอดที่นั่งในสหประชาชาติและคลังแสงนิวเคลียร์ทั้งหมดรัฐนั้นมีชื่อว่าสหพันธรัฐรัสเซียโดยมีบอริส เยลซินเป็นประธานาธิบดีคนแรกช่วงทศวรรษ 1990 ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนถ่านที่เจ็บปวดรัสเซียเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจแบบฉับพลันที่เรียกว่าช็อคเทอราปีเปลี่ยนจากคอมมิวนิสต์เป็นทุนนิยมเสรีเต็มรูปแบบส่งผลให้เกิดภาวะเงินเฟ้อขั้นรุนแรงเงินเก็บของประชาชนแทบไร้ท่าทรัพย์สินของรัฐถูกกว้านซื้อในราคาถูกโดยกลุ่มอภิมหาเศรษฐีที่เรียกว่าโอลิการ์คทว่าเมื่อก้าวเข้าสู่สหัสวรรษใหม่หรือยุคปี 2000 เป็นต้นมาสหพันธรัฐรัสเซียเริ่มกอบกู้เสถียรภาพกลับคืนมาได้ด้วยการจัดระเบียบโครงสร้างภายในใหม่การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรพลังงานมหาศาลน้ำมันและก๊าซธรรมชาติและการสร้างศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติด้วยการฟื้นฟูวัฒนธรรมออร์โธดอกซ์และความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์จากการเดินทางอันยาวนานเริ่มต้นจากชนเผ่าสลาฟที่กระจัดกระจายในป่าลึกและทุ่งหญ้าสเต็ปรวมตัวกันเป็นอาณาจักรเคียฟรูสผ่านยุคมืดภายใต้แอกมองโกลลุกขึ้นมาผงาดเป็นศูนย์กลางอำนาจที่มอสโกก้าวทะยานไปสู่ความเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ตระการกายภายใต้ราชวงศ์โรมานอฟเผชิญกับพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงในยุคโซเวียตจนกระทั่งตกผลึกกลายมาเป็นสหพันธรัฐรัสเซียในปัจจุบันประเทศรัสเซียในวันนี้คือรัฐที่ทอดยาวครอบคลุม 11 เขตเวลาเป็นดินแดนที่หล่อหลอมด้วยความหนาวเหน็บอันหฤโหดศิลปะที่วิจิตรบรรจงและจิตวิญญาณแห่งการดิ้นรนที่ไม่ยอมจำนนนี่คือมหากาพย์กว่า1,000 ปีของชนชาติที่ก่อร่างสร้างตัวจากรากฐานแห่งประวัติศาสตร์ที่ทั้งงดงามและลึกซึ้งซึ่งยังคงขับเคลื่อนบทต่อไปบนเวทีโลกอย่างไม่หยุดยั้งครับ